لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك คือการกล่าวตัลบียะห์แปลว่าโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ได้ตอบสนองคำเรียกร้องของพระองค์เป็นประโยคสรรเสริญที่ผู้แสวงบุญจะต้องกล่าวให้มากๆตลอดการครองเอห์รอมตลอดการประกอบพิธีฮัจญ์ฮัจญ์เป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติ5ประการของศาสนาอิสลามที่กำหนดให้มุสลิมทุกคนต้องประกอบศาสนกิจนี้อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตโดยมีเป้าหมายในการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ต้องใช้ความอุตสาหะเสียสละทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์สติปัญญาและความสามารถอดทนต่อความยากลำบากในทุกปีมุสลิมทั่วโลกจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นแหล่งรวมประชาคมโลกมุสลิมขนาดใหญ่ที่ทุกคนพร้อมใจกันปฏิบัติศาสนกิจในสถานที่เดียวกันในเวลาเดียวกันในชุดแต่งกายที่คล้ายคลึงกันไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นรัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกแก่ผู้แสวงบุญมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองในฐานะสำนักเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยการเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพของผู้แสวงบุญจากกระทรวงสาธารณสุขทั้งก่อนเดินทางช่วงปฏิบัติศาสนกิจที่มีการส่งทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปดูแลสุขภาพของผู้แสวงบุญณประเทศซาอุดีอาระเบียรวมถึงการติดตามหลังเดินทางกลับมายังมาตุภูมิการประกอบพิธีฮัจญ์จึงไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติตามหลักศาสนาเท่านั้นแต่ยังมีคุณค่ามากมายต่อผู้แสวงบุญเป็นการเพิ่มโอกาสให้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันเป็นการฟื้นฟูความรู้สึกของการเป็นพี่น้องความผูกพันความสามัคคีการปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคมและการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันท่ามกลางความหลากหลายเพราะเป้าหมายสูงสุดของผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์คือการได้ฮัจญ์ที่มับรูฟซึ่งหมายถึงฮัจญ์ที่ดีฮัจญ์ที่อัลเลาะห์ทรงตอบรับดังรายงานว่าการทำฮัจญ์ที่สมบูรณ์ไม่มีสิ่งใดตอบแทนได้นอกจากสวรรค์เท่านั้นผู้ที่กลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์จึงมีความสะอาดบริสุทธิ์ดั่งทารกแรกคลอดดังนั้นการใช้ชีวิตของผู้ที่กลับจากฮัจญ์จะต้องดีกว่าเดิมเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัดสามารถนำคุณค่าฮัจญ์ที่ได้มาสู่การเสริมสร้างครอบครัวคุณธรรมที่จะส่งผลต่อการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมเพื่อให้การประกอบพิธีฮัจญ์เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขأطويه يا قدس يا قدس ما زال سهم الأزل